Hi guys, how are you guys doing? Welcome to my video and welcome to my channel, OLEY JARUN Channel. And today's video, I would like to share with you about how to say thank you in easy way so you can use this pattern. Thank you for following by now or Gerun. สำหรับวันนี้นะครับโอเล่จะมาแชร์นะครับวิธีการกล่าวขอบคุณในรูปแบบต่างๆนะครับ โดยใช้แพทเทิร์นง่ายๆก็คือ thank you for แล้วตามด้วยคำนามนะครับหรือ noun clause นะครับหรือ gerund นะครับ gerund ก็คือ verb เติม ing ก็จะมีสถานะกลายเป็นคำนามนั่นเอง let's get into it ขอบคุณที่เป็นแฟนที่ดีนะ thank you for being a good boyfriend or girlfriend ขอบคุณสำหรับของขวัญที่น่ารักชิ้นนี้นะ Thank you for a lovely gift Thank you for a lovely gift ขอบคุณที่จัดงานปาร์ตี้ที่แสนพิเศษนี้นะ Thank you for organizing such a wonderful party Thank you for organizing such a wonderful party ขอบคุณที่ช่วยฉันเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้นะ Thank you for helping me about this project Thank you for helping me about this project ขอบคุณที่โทรมานะ Thank you for your call Thank you for your call ขอบคุณที่มาประชุมตรงเวลานะ Thank you for attending the meeting on time Thank you for attending the meeting on time ขอบคุณที่ให้ติดรถมาด้วยนะ Thank you for giving me a lift Thank you for giving me a lift ขอบคุณที่เลี้ยงข้าวเย็นที่แสนพิเศษมื้อนี้นะ Thank you for buying me a wonderful dinner Thank you for buying me a wonderful dinner ขอบคุณที่สละเวลานะ Thank you for your time Thank you for your time ขอบคุณที่ชวนฉันมาบ้านเธอนะ Thank you for inviting me to your house Thank you for inviting me to your house ขอบคุณที่อนุมัติข้อเสนอฉันนะ Thank you for approving my proposal Thank you for approving my proposal ขอบคุณที่เสนอข้อตกลงที่น่าสนใจนะ Thank you for offering such a great deal Thank you for offering such a great deal ขอบคุณที่ช่างเป็นเพื่อนที่แสนดีนะ Thank you for being such a lovely friend Thank you for being such a lovely friend ขอบคุณที่ช่วยฉันแก้ไขปัญหานี้นะ Thank you for helping me solving this problem Thank you for helping me solving this problem ขอบคุณที่ให้ฉันยืมเงินนะ Thank you for lending me money Thank you for lending me money ขอบคุณที่จ่ายเงินคืนตรงเวลานะขอบคุณที่จ่ายเงินคืนตรงเวลานะ Thank you for paying back on time Thank you for paying back on time ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นนะ Thank you for cheering me up Thank you for cheering me up ขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นนะ Thank you for your warm welcome Thank you for your warm welcome ขอบคุณที่ให้ความสนใจนะ Thank you for your attention Thank you for your attention สำหรับวิธีการตอบกลับนะครับเวลามีคนขอบคุณมาเนี่ยเราควรที่จะพูดอะไรตอบกลับเขาไปนะครับไม่ใช่ว่าเขาพูดขอบคุณมาแล้วเราเงียบไม่ได้นะครับเราต้องพูดอะไรตอบกลับไปเพื่อเป็นการแสดงถึงความรู้สึกของเราที่ได้ช่วยเหลือเขาซึ่งการตอบกลับเนี่ยมันก็จะมีอยู่2แบบด้วยกันก็คือแบบเป็นกันเองนะครับกับแบบที่อาจจะเป็นทางการขึ้นมานิดนึงแบบแรกนะครับมีเพื่อนขอบคุณเรามานะครับเราอาจจะตอบกลับเขาไปว่า it's okay it's okay มันโอเคเธอไม่เป็นไรหรอกหรือ it's alright it's alright ไม่เป็นไรเธอ it's alright หรือเราจะบอกว่า anytime anytime ได้ตลอดเวลาเลยเธอฉันอยู่ตรงนี้ anytime ฉันช่วยเธอได้ตลอดเวลาเลย anytime หรือเราจะบอกว่า glad to help I'm glad to help ฉันดีใจที่ได้ช่วยไม่เป็นไรหรอกส่วนวิธีการตอบกลับนะครับที่อาจจะดูเป็นทางการขึ้นมานิดนึงนะครับเราก็สามารถที่จะพูดได้ว่า you're welcome นะครับ you're welcome ซึ่งเราติดปากกันอยู่ละ you're welcome ด้วยความยินดีจ้า it's my pleasure
it's my pleasure ถ้าแปลตรงๆก็ประมาณว่ามันเป็นความพึงพอใจของฉันที่จะช่วยเธอเองแหละ it's my pleasure I'm happy to help I'm happy to help นะครับก็ความหมายจะคล้ายๆกับ I'm glad to help นั่นแหละก็คือฉันมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือเธอนะถ้าเกิดเป็นคู่หูทางธุรกิจนะครับเป็น business partner อย่างเงี้ยเนาะเราอาจจะบอกว่า my pleasure doing business with you my pleasure doing business with you มันเป็นความพึงพอใจของฉันมากที่ได้ร่วมงานกับเธอที่ได้ร่วมธุรกิจกับเธอ I'm here for you I'm here for you ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อเธอตลอดเวลานะ I'm here for you I'm here for you ฉันอยู่ตรงนี้สำหรับเธอนะ Don't worry I know you would do the same for me Don't worry I know you would do the same for me ก็เหมือนประมาณว่าไม่ต้องเป็นกังวลไปหรอกฉันรู้ว่ายังไงเธอก็จะทำแบบเดียวกับที่ฉันทำนะครับก็เหมือนว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับไม่เป็นไรเธอก็จะทำแบบเดียวกันแหละกับที่ฉันทำหรือเป็นทางการมาก That's what the business partner do for one another That's what the business partner do for one another นี่ก็คือสิ่งที่คู่หูทางธุรกิจเขาต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน do for one another ก็คือช่วยซึ่งกันและกันนี่ก็คือการกล่าวขอบคุณง่ายๆนะครับโดยใช้ pattern ก็คือ thank you for แล้วตามด้วยคำนามนะครับหรือว่า gerund นะครับก็คือ verb เติม ing นั่นเองนะครับดังนั้นก็เลือกนะครับว่าเราจะขอบคุณแบบไหนนะครับดังนั้นภาษาอังกฤษเนี่ยการกล่าวขอบคุณมันไม่ได้มีรูปแบบเดียวนะครับมันจะมีแบบหลากหลายรูปแบบซึ่งเราสามารถที่จะ adapt หรือว่าเปลี่ยนแปลงรูปประโยคได้โดยใช้ thank you for แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการที่อยากจะขอบคุณได้เลยแล้วก็การตอบโต้หรือการ response นะครับเวลามีคนขอบคุณมาเราก็สามารถเลือกตอบกลับได้ตามสถานการณ์หรือว่าตามความเหมาะสมได้เลยอาจจะเป็นแบบกันเองหรือว่าแบบเป็นทางการนิดนึงนะครับเราก็เลือกใช้ได้ตามที่สะดวกเลยหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ให้โอเล่ด้วยนะครับกดแชร์ก็ได้นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอยากจะรู้ตรงไหนหรือว่าอยากเพิ่มเติมตรงไหนสามารถบอกโอเล่ได้เลยนะครับเรามาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับอย่าลืมกด subscribe ติดตามในช่องโอเล่จรันนะครับแล้วเราจะมาแชร์ความรู้ภาษาอังกฤษกันอีกในครั้งต่อๆไปวันนี้สวัสดีครับบาย